ก็อยู่ใกล้มากอะค่ะอยู่ใกล้อยู่ตรงนี้เองอะค่ะคืออยากจะรู้ว่าถ้าอยู่ใกล้เสาสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยทีเนี้ยพวกคลื่นที่ส่งออกมามันจะไม่เป็นอันตรายต่อสมองจริงๆหรอบางทีอย่างเหมือนลูกค้าเขาเข้ามาพักเขาถามว่ามีผลกระทบหรือว่ามีผลอะไรกับสิ่งแวดล้อมที่ติดกับเสาตัวเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันมีผลไหมกับคนทั่วไปกับชุมชนทั่วไปเคยมีครับมีชาวบ้านเคยมาบ่นให้ฟังนะนี่แหละครับชุมชนต่างๆทั่วประเทศไทยที่เป่าประกาศมาว่าทำไมมาติดตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือขนาดใหญ่สักใกล้ชุมชนใกล้ที่พักอาศัยของชาวบ้านทำเอาเครียดเลยกลัวกันใหญ่เลยครับว่าคลื่นที่แผ่ออกมาระยะใกล้ๆขนาดนี้จะอันตรายต่อสุขภาพตอนนี้นะครับผมมาพิสูจน์นะครับให้ชาวบ้านเลิกกังวลนะครับเรื่องของอันตรายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากสถานีฐานของระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่ในประเทศไทยต่อสุขภาพของประชาชนทุกครัวเรือนนะครับแถมมีข้อดีสารพัดช่วยเหลือชุมชนทำให้ปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์ซะมากกว่านะครับโอ้โหขึ้นเต็มเปี้ยเลยใช่ไหมบอกเลยนะครับเสาส่งสัญญาณหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะครับทุกที่ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเนี่ยนะครับนี่ผมเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับออกแบบตรงตามมาตรฐานสากลนะครับมั่นคงต้านแรงลมแม้พายุใต้ฝุ่นมาก็ยังรับไหวครับได้รับการรับรองจากวิศวกรระดับสามัญวิศวกรโยธาขึ้นไปและเป็นไปตามมาตรฐานของสถาบันวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยรักษาประสิทธิภาพอย่างสม่ำเสมอเคร่งครัดที่สุดนะครับเรื่องค่าความแรงและความถี่ของคลื่นสัญญาณต่ำกว่าค่ากำหนดมาตรฐาน 1,000 เท่าหรือต่ำกว่าระดับความเข้มที่ ICN IRP กำหนดไม่เกิน 9 วัตต์ต่อตารางเมตรแน่นอนแถมยังถูกลดทอนกำลังส่งสัญญาณความแรงลดลงเรื่อยๆจนถึงพื้นดินอีกรู้ไหมครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับนี่คือค่าความแรงที่เราเอามาให้เห็นกันจะๆเลยจุดใกล้เสาบริเวณตรงพื้นดินมีค่าความแรงที่ต่ำกว่า 0.02 วัตต์นะครับเรียกได้ว่าต่ำกว่าคลื่นแสงหรือคลื่นไมโครเวฟที่เราเจอกันจนชินอีกครับต้องเรียนบอกว่าทางสำนักงานกสทช.เองได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจเสาสัญญาณของโทรศัพท์มือเคลื่อนที่เนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องฝากเรียนพี่น้องประชาชนขอให้สบายใจได้นะครับในส่วนนี้ว่าคลื่นความถี่ที่ส่งออกมาเนี่ยนะครับเป็นมาตรฐานที่ต่ำกว่าที่ทางสำนักงานกสทช.กำหนดไว้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเราเรียนยืนยันทั้งหมดนะครับว่ากระบวนการในการที่จะคุ้มครองผลประโยชน์ของประชาชนหรือว่าจะให้พี่น้องประชาชนสบายใจเนี่ยเราดำเนินการในส่วนนี้พร้อมกันอยู่แล้วนะครับที่แน่ๆนะครับเจ้าคลื่นนี้ไม่มีพลังพอที่จะทำลาย DNA ในสิ่งมีชีวิตนะครับทดสอบกันมาแล้วกว่า 40 สถานีทั่วไทยนะครับรวมไปถึง WHO องค์การอนามัยโลกนะครับแล้วก็สถาบันต่างประเทศหลายประเทศได้ทำการวิจัยตลอดหลายปีแล้วว่าไม่มีประชาชนในชุมชนใดๆที่อาศัยอยู่รอบตัวสถานีฐานได้รับอันตรายหรือก่อให้เกิดเป็นมะเร็งในสมองนะครับเนื้องอกหรือว่าเป็นหมันเลยนะครับทุกคนปลอดภัยจากการได้รับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ออกมาการันตีครับแล้วมาตั้งเสาแบบนี้กลัวไหมกลัวฟ้าผ่าเลยไหมไม่กลัวนะครับจะมีสายล่อฟ้าคือสูงกว่าบ้านเราครับสูงกว่าบ้านเราเขาจะมีระบบป้องกันเขาคือสายล่อฟ้าในบริเวณนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่าฟ้าจะมาลงตรงนี้ไม่มีเลยจะลงเขาจะมีสื่อเขาอยู่ล่อฟ้าอยู่ก็คือยังไงมันสูงกว่าบ้านมันก็ช่วยคุ้มครองเราด้วยปลอดภัยครับปลอดภัยครับคันรู้ว่ามันปลอดภัยก็สบายใจก็ตอนแรกก็บอกว่ามันเป็นเสาสัญญาณอย่างแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็พูดแล้วแต่ก็บัดได้กลัวเจ้าอยู่ใกล้เสาสัญญาณมาได้กว่าเจ้าสบายใจได้เลยนะครับนะถ้าว่ามันมีอันตรายเขาคงจะไม่เอามาตั้งแก่บ้านเราหรอกครับการที่มีเสาสัญญาณมาอยู่ใกล้ๆมันก็ดีครับทำให้สัญญาณคุยโทรศัพท์มันชัดครับปลอดภัยเลยเชื่อผมครับยืนยันค่ะมีแต่ข้อดีทั้งนั้นแหละครับที่มาตั้งใกล้ๆชุมชนแบบนี้นะครับรองรับการใช้งานในชุมชนนะครับรับส่งสัญญาณอย่างต่อเนื่องไม่มีมุมหรือว่าจุดอับนะครับไม่ต้องไปวิ่งหานะครับหรือว่าไปยืนจุดใดจุดหนึ่งนะฮะเวลาตกอยู่ในภาวะอันตรายหรือว่าภัยพิบัติเช่นแผ่นดินไหวหรือว่าน้ำท่วมเป็นไงล่ะครับเยี่ยมแล้วสิเพราะว่าการสื่อสารไม่ขัดข้องช่วยเหลือได้ทันท่วงทีติดตั้งใกล้ชุมชนกำกับดูแลทุกสถานีปลอดภัยสัญญาณทุกเครือข่ายครอบคลุมทุกพื้นที่เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนยืนยันแล้วโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกสทช.ครับ